Have you ever felt like someone is watching you, waiting for you to fail? It's that heavy feeling on the back of your neck, the sudden run of bad luck that just doesn't make sense, or the project that falls apart right at the finish line for no logical reason. In almost every culture on earth, they call this the evil eye. It's the idea that jealousy and malice aren't just emotions, they are actual weapons. When someone looks at you with enough hate, they project a negative frequency that messes up your life. Most people try to ignore it. They say, haters gonna hate, and move on. But in the deep lineages of Thai occultism, ignoring a threat is the same as inviting it in. You don't just ignore the evil eye, you snap the connection. You don't just dodge the stare, you blind the observer. And the tool for this isn't a crystal or a spell book. It is a freak of nature known as the Kalata Dio, or the one-eyed coconut. Let's talk about why this object is so terrifyingly effective. If you go to a grocery store and pick up a coconut, you'll see 3 dark spots on the shell. It looks like a little face, 2 eyes, and a mouth. That is normal, that is nature following the rules. But once in a blue moon, nature glitches. A coconut tree produces a shell with no mouth and only a single large eye. In the world of magical amulets, anomalies are power. Because this shell broke the rules of nature to exist, it is believed to possess the power to break the rules of karma and luck. It is widely regarded as one of the most powerful natural talismans for deflection. The logic is simple. The shell has 1 eye. It is the all-seeing eye of nature. When you carry this, you aren't just using a shield, you are staring back at the darkness with an unblinking gaze. The lore behind the Kalata Dio is heavily tied to Rahu, the Asura god of the eclipse. Rahu is the giant demon who swallows the sun and the moon, causing eclipses. He is the master of eating bad luck and turning light into dark or dark into light. This is why these one-eyed shells are almost always carved with the image of Rahu. The shell represents the eclipse itself. Think about what an eclipse does. It blocks the light. It creates a shadow. When applied to your life, the eclipse shell is said to cast a shadow over your aura, not to darken your spirit, but to hide you from people trying to target you. It is a cloaking device. When an enemy tries to focus their jealousy or their hexes on you, they can't see you energetically. They are firing blind. The shell eclipses their view. But the title of this concept is snapping the evil eye, and that implies something more aggressive than just hiding. There is a concept in this tradition that suggests the one-eyed coconut acts like a concave mirror. When someone shoots a look of malice at you, the shell doesn't just absorb it, it catches the frequency and snaps it back. It creates a closed loop. The person wishing for your downfall suddenly finds themselves stumbling while you walk away untouched. It turns the enemy blind in the sense that their radar creates static. They lose track of you. They lose their ability to influence your narrative. This is the ultimate return to sender mechanism. It is favored by people in high-stakes environments, gamblers, politicians, and business tycoons, people who know that for every step they climb, there are 10 people below trying to drag them down. They use the one-eyed coconut not to attack others, but to ensure that anyone who tries to attack them ends up hurting themselves. It consumes the bad luck intended for you, just as Rahu consumes the moon. It's a fascinating piece of natural magic, a simple seed that mutated into a weapon of spiritual defense. It reminds us that sometimes the best way to handle a curse is to simply disappear from the view of the person casting it. Now, to truly understand the heavy, protective atmosphere associated with the eclipse shell and Rahu, you need to hear the sound that invokes this energy. Close your eyes, visualize a protective shadow wrapping around you, and listen to the following chant. นะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุ
สบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลา
นากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเท
เทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมังนะโมพระราหุเทวังปาปะจักขุโทสังคิลานากัมมังจะสบบะโสวินาเสตุสบบะอันตรายาวินาสันตุอาเสสะโตรักขันตุโนสะทาโสตถีพระราหุเทวังรักขตุมัง